วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอนี้นะคะวันนี้เราจะมาเรียนคำว่า broken ซึ่งภาษาไทยมีเยอะนะภาษาไทยมี4คำแรกคือเสียคำที่2คือหักคำที่3คือพังคำที่4คือแตกนะคะ4คำนี้คือ broken เหมือนกันในภาษาอังกฤษแต่ว่าไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันเดี๋ยวเกรซจะอธิบายให้ฟังนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงเรามาเริ่มต้นด้วยคำแรกค่ะคำว่าเสียเป็นคำที่คิดว่าใช้บ่อยที่สุดใน4คำเสียหมายถึง broken it doesn't function anymore อย่างเช่นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเครื่องจักรตัวอย่างคอมพิวเตอร์เสีย The car is broken car คือรถใช่ไหม The car is broken ภาษาไทยคือรถเสีย The refrigerator is broken ตู้เย็นเสีย The aircon is broken แอร์เสียทุกอย่างที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเสีย it doesn't work anymore it cannot function anymore ภาษาไทยคือเสีย Your phone is broken โทรศัพท์เสียมือถือเสีย The phone is still okay it's still usable but the camera is broken ภาษาไทยคือมือถือยังใช้ได้ยัง still ใช้ได้ is usable so it's not broken yet แต่ว่ากล้อง the camera กล้องเสียแล้ว is broken already เสียไม่ใช่แค่ใช้ในความหมายของ broken นะคะแต่ว่าใช้ในความหมายอื่นด้วยเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ stomach ภาษาไทยคือท้องเสียคืออะไรคะ wait stomach broken ภาษาไทยความหมายก็คือ I have diarrhea ท้องเสียคือ I have diarrhea มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะภาษาไทยคำว่า milk คือนมเสีย The milk is broken wait what is that ความหมายก็คือ The milk is rotten เสียคือ to rot to be rotten ตัวอย่างถัดไป The meat in the refrigerator is rotten Do you guys know how to say the meat ภาษาไทยคือเนื้อ so เนื้อในตู้เย็น is the meat in the refrigerator so the whole phrase is เนื้อในตู้เย็นเสียแล้ว the meat in the refrigerator is rotten คำถัดไปที่มีความหมายว่า broken คือหักคือ broken แต่ว่า broken into 2 pieces or 3 pieces broken like this ไม่ใช่ it doesn't function anymore แต่ว่า broken into pieces อย่างเช่นกระดูก bone กระดูกหักเราไม่สามารถพูดว่ากระดูกเสียได้กระดูกเสีย is just totally wrong กระดูกหักเพราะว่ากระดูกIt's broken into 2 pieces like this. My finger is broken. นิ้วหักเราสามารถใช้คำว่าหักกับอกได้นะคะอก means your chest. So อกหัก means heart broken. เราอกหัก My heart is broken. อาจจะเพราะว่าแฟนไม่รัก My girlfriend, my boyfriend left me อะไรแบบนี้แล้วก็ใช้กับคำว่าหักหน้า to break somebody's face means to make that person embarrassed คือทำให้คนนั้นรู้สึกอาย it's like to humiliate somebody ตัวอย่างเช่น don't humiliate other people like that อย่าหักหน้าคนอื่นแบบนั้นคำถัดไปที่มีความหมายว่า broken คือแตกคือ to break into small pieces คือแตกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเช่นกระจกแตกกระจก is mirror or glass
กระจกแตกจิ้งหรือว่า the plate is broken ภาษาไทยคือจานแตกจาน is the plate แตก How do you say don't break the plate ภาษาไทย to break something is ทำแตก so อย่าทำจานแตก don't อย่าทำจานแตกทำแตก break the plate แล้วถ้า Grace บอกว่าหน้าแตกล่ะ Grace หมายถึงอะไรหน้า is the face แตก is break into pieces ความหมายคือ to be totally humiliated หักหน้า is an action to humiliate other people หน้าแตก is to be humiliated คำสุดท้ายคือคำว่าพังพังคือ to be destroyed แต่ว่าคนไทยบางครั้งชอบใช้แทนคำว่าเสียอย่างเช่นคอมพิวเตอร์พังแล้ว My computer is broken คอมพิวเตอร์เสียก็โอเคแล้วแต่ว่าถ้าอยากจะพูดว่าคอมพิวเตอร์พังก็ได้เหมือนกันประโยคนี้ภาษาไทยคืออะไรคะ Yeah, you can play with my phone but don't break it ภาษาไทย to break something to make it not function คือทำเสียหรือว่าทำพังเหมือนกันนะคะ You can play it but don't break it โอเคเล่นได้ can play แต่อย่าทำพัง but don't break it or you can say แต่อย่าทำเสีย that's fine as well โอเคค่ะทุกคนนั่นคือ4คำที่ Grace พูดถึงเสียหักแตกพังถ้ามีใครอยากจะดูตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมอย่าลืมเข้าไปดูใน Patreon ของ Grace นะคะ Grace จะเขียนลิงก์ไว้ใน description เข้าไปเช็คดูนะคะบ๊ายบาย